หั่นเอา2 ขูดด้วยจ้ะแล้วก็เขาก็มาล้างน้ำเสร็จเขาก็ปั่นเอาให้น้ำออกแล้วก็เขาก็รอที่สิต้มนะจ๊ะเนี่ยใส่อยู่เมืองนอกใส่ยานางกระป๋องนะจ๊ะยานางนำยานางกระป๋องแล้วก็สิมีตะไคร้ทูบแล้วนี่สิเป็นผักอีตู้จะเฮ็ดแช่แข็งไว้เฮ็ดเป็นลวกแล้วปั่นแล้วแช่แข็งไว้อยู่เมืองนอกมันหายากเนาะจ้ะตะไคร้ทูบหน่อไม้แล้วก็ยานางกระป๋องลงไปน้ำยานางกระป๋องเด้อลงไปต้มเดี๋ยวก็ยากจ้ะแค่นี้แล้วเขาก็จะใส่น้ำปลาแดกน้ำนี่จ้ะใส่ผักอีตูนะมันจังหอมจ้ะมันจังให้รสชาติไปอีกแบบนึงต้มไปสักพักนะจ๊ะนี่จ้ะต้มเดือดแล้วจ้ะเขาก็ใส่น้ำปลาลงไปใส่น้ำปลาลงไปมันหอมนะจ๊ะจะมีตะไคร้เนาะผักอีตูหน่อไม้น้ำใบยะนางแล้วก็ข้าวต้มจ้ะต้มให้มันเข้ากันเนาะระหว่างข้าวต้มนี่เขาก็เฮ็ดอันนี้แล้วจากขัวง่าขาวไว้ขัวง่าขาวแล้วก็ขัวหอมแดงจ้ะอันนี้ขัวไว้แล้วมีง่าขาวขัวไว้แล้วหอมแดงแล้วก็พริกดิบไปจ้ะพริกเขียวพริกแดงมากหน่อยเราจะเข้าหมักจะเข้าต้มประมาณจักต้มไปประมาณจัก10 นาทีจ้ะให้น้ำมันงวดลงไปเนาะต้มได้แล้วเดี๋ยวเราก็สิมาสุกกันสวัสดีค่ะทุกคนมาเด้อมากินซุปหน่อไม้กันส่วนก็ผสมกับบ่มีอย่างหลายดอกนี่ตานี่ละคั่วพริกเขียวพริกแดงแล้วก็หอมแดงคั่วมันหอมมาจากข้าวปิ้งนี่นะเดี๋ยวขั้นตอน
ผิดขั้นตอนตามอันนี้ก่อนลืมเลยเห็นไหมนี่ลืมนี่จ้าส่วนผสมกับชิ้นนี้ขั่วง่าขาวแล้วก็น้ำปลาร้าเนาะข้าวคั่วหอมแดงแล้วพริกแดงแล้วพริกเขียวเอาไปขั่วได้จ้าคือข้าวปิ้งนี่แหละเดี๋ยวตอนแรกเขาสิมาตำอันนี้ก่อนตำง่าก่อนตำง่าขาวจักหน่อยให้มันพ่อบุบให้มันหอมง่าขาวไปขั่วได้จ้าตำลืมข้าวเมื่อกี้เอาพริกลงไปก่อนเนาะเขาต้องตำง่าก่อนให้มันพ่อแหลกๆอะจ้ะพ่อให้มันหอมออกมาไหมมาต้องตำแหลกคักเนาะพ่อปุ๊บแล้วก็หอมโอเคจากนั้นเขาก็เอาพริกกับหอมลงไปเลยเอาพริกกับหอมแดงอะจ้ะพริกสดหอมแดงคั่วลงไปตำนั่นแหละนะจ๊ะหอมง่าเนาะตามแล้วจ้ะแล้วก็สิมีอันนี้ต้มมันอันนี้ก่อนต้มน้ำไหม้ทำพริกก็หอมไม่แหลกแล้วจ้ะใส่เผ็ดหน่อยเผ็ดหลายแล้วแต่ข้าวหมักเนาะอันนี้ก็สิเผ็ดยี่ดีนี่รับเย้าอ่ะนะทำแหลกแล้วสิเขากะเอาน้ำใหม่ลงไปเลยเดี๋ยวเด้อถ้าผู้ใดบ่เผ็ดพ่อก็ใส่พริกป่นเลยจ้ะเนี่ยจ้ะน้ำใหม่นี่เนาะน้ำใหม่เขาต้มใส่น้ำปลาน้ำยานางจ้ะแล้วก็ตะไคร้แล้วใส่ผักอีตูน้ำน้อยหนึ่งถึงให้ผักอีตูให้มันหอมๆนะจ้ะนี่ใบผักอีตูหอมๆเนี่ยจะไปผักอีตูใส่น้ำใหม่ตะไคร้ด้วยจ้ะน้ำย่านางน้ำปลาร้านี่จ้ะเขาต้มเขาอุดใหม่ก่อนเนาะใส่ประมาณนี้ตะไคร้เขาก็ต้องใส่แล้วจ้ะตอนเขาสุกเขาต้มให้มันหอมมาเสือใส่แต่จะใส่น้ำลงจากน้อยนี่จ้ะแต่เขาสิหมักน้ำอุจุนี่แหละมื้อแรกนี่กินซุปหน่อไม้ใส่นี่ลงไปแล้วบอเขาก็ใส่อันนี้น้ำจ้ะข้าวคั่วแล้วจ้ะข้าวคั่วแล้วก็น้ำปลาต้มใส่น้ำปลาหน่อยนึงอย่าเปล่าใส่หลายจะมันสิเค็มแล้วก็ใส่ผงชูรสน้ำจ้ะแล้วแต่หมักแล้วก็บางคนก็ใส่น้ำตาลบางคนก็บ่ใส่โอเคเนาะเขาก็สิมาตำคนจ้ะเก็บไว้ยากจ้ะนะซุปข้าวใหม่อีสานบ้านเฮาบางคนก็ใส่ตะง่าขาวบางคนก็ใส่ตะข้าวคั่วได้จ้ะแต่ว่าพี่เย้าใส่ทั้งสองอย่างเลยจัดเต็มเดี๋ยวซิมก่อนแบบอร่อยจ้าอร่อยเดี๋ยวฮอกสิมีสะระแหน่แล้วจ้ะสะระแหน่หอมผักชีหอมแล้วก็หอมแดงแล้วก็หอมต้นหั่นจ้ะโอเคเนาะบางคนอาจจะใส่ผักแพรวหรือว่าผักชีฝรั่งอะจ้ะแต่ว่ามีแต่ผักชีธรรมดาเอาตามที่เขามีอะเนาะแต่ผักแพรวน้ำกระแสบถ้ามีแต่ว่าช่วงนี้บ่มีหรอกผักแพรวเนาะเอาตามที่หาได้นี่หอมใส่โอเค
แค่นี้จ้ะแซ่บแล้วนี่เลยนี่ซุปหน่อไม้เฮาอีสานบ้านเฮาหอมง่าหอมคักหอมหอมจ้าหอมข้าวคั่วหอมง่าแค่นี้ก็พอแล้วจ้ะเสร็จแล้วง่ายๆเนาะง่ายมากเห็นเนาะง่ายมากเลยสวัสดีจ้าเดี๋ยวเข้ามาเอาใส่จานกันเนาะกะสิกินพักกะสินี่ดีจ้าพักอีกอย่างแล้วใบบัวบกเนาะใบบัวบกถั่วฝักยาวนี่กะหล่ำแล้วก็มะแข้งเนาะมะเขือพวงพักสิไม่กินน้ำกันหมู่บ้านไปร้านนั่นแขกมากเลยได้นี่จ้ามะเขือพวงใบบัวบกภาษาบ้านเฮาภาษาสารคามเอิ้นพักอีหยังมาพักหนอกภาษาบ้านของเย้านี่จ้ะโอเคใส่ลงไปเลยนี่จ้ะซุปหน่อไม้ง่ายๆนี่แหละเมนูพิเศษเลยจ้ะนี่ สำหรับวันหยุดนี่คือเมนูพิเศษของวันหยุดเนาะเดี๋ยวคนจะน้อยนี่แหละจ้ะเนาะซุปหน่อไม้ไก่บานของเฮาใส่ผักอีตูน้ำยังแสบโอเคเดี๋ยวสวัสดีจ้ามาเด้อนี่จะมากินน้ำกันมาเลยมาจ้าซุปหน่อไม้แสบๆมาเด้อจ้าไปกินก่อนเด้อบ่ายนี้บายบายซุปหน่อไม้แซ่บๆจ้ะ